วันนี้อยู่ในเกมหมากฮอตกับรายการ ROC เกมเส้นนะครับวันนี้ก็อยู่กับคุณตองนะครับแล้วก็อาร์ตี้นะครับมาเริ่มได้นะครับให้กูก่อนกูมาแล้วเว้ยดักถ้าใครชนะคนนั้นก็จะถ้าเป็นทีมเดิมแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังเมามันแค่ไหนก็ไม่รู้อยากรู้ก็บอกมาน้ำนี้ไม่ได้เอาแล้วครับน้ำเปล่าทำไมกินกูก็กินมึงดันไปไม่ได้ตรงนั้นไปไม่ได้แล้วน้ำเปล่ากินด้วยอ่ะดันมาแล้วครับดันมาแล้วครับเรื่องใหญ่แล้วครับเรื่องใหญ่เกี่ยวกับผม เสร็จแล้วครับตอนนี้ครับเอ๊ะดิไอ้หนูเอ้ยเอาแล้วไงยอมกูก็โดนมึงฆ่าว่ะอัตราซอมบี้วันเวลามันนานในคืนขนาดนั้นแม้วันจะไร้วี่แววยังรักไม่ได้เข้าฮอตแต่ชีวิต มึงโดนกูพุ่งโดนทำลายแต่มันจะต้องโดนแล้วว่าตกเล่นฮอตดีกว่านี่เฮียโดนฆ่าดิไปไม่ได้ไม่กูก็ไม่มึงฆ่ากูเหมือนกันแหละไปไหนดีไปไหนเฮียไปไหนนี่ไงมึงฮอต2เลยเหรออย่าไปพี่โดนแดกฮอตเลยไปไหนไม่ได้แล้วน้องไอ้ย่าไหนวะปุ๊ดมาแล้วครับตอนนี้ป้าบกินไปแล้วครับท่านผู้ชมโปรดทราบมาแล้วครับตอนนี้ครับมาแล้วครับมาแรงแซงทางโค้งถ้ามาไม่แรงก็โดนฆ่าเหมือนผมเข้าฮอตก็เข้าไปไม่มีค่าเจ๊แพ้ฆ่าก็ฆ่าไป เสียตัวฟรีตอนนี้ฝนตกแล้วครับอุ้ยฮอต2แล้วนะจ๊ะน้องสาวกาอยู่ปะไม่มึงฆ่ากูหรอกแดก2เลยเหี้ยตัวกูกันยังไงยอมกูเถอะยอมกูสิ่งที่ฉันได้จบกูยอมยังไม่จบสาวโซเชียลแคมโอเควันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ